สวัสดีครับพักเรื่องที่ยงทุเรียนสักวันหนึ่งนะครับคือผมก็มีอาชีพทำสวนนะครับเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ต้องมีเวลาพักมาดูเรื่องสวนนะครับก็วันนี้ก็ต้องมาตัดหญ้านะครับหลังจากที่ผมได้ลองทำคลิปนะครับเปรียบเทียบระหว่างคนตัดหญ้ากับรถบังคับวิทยุนะครับว่าแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับที่ผมปล่อยออกไปแล้วก็มีคนดูเยอะนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนี่ยก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์มาต่างๆนานาเลยนะครับมากมายเลยซึ่งจริงๆแล้วในคลิปตัวเต็มนะครับผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับว่าเราจะนำไปใช้อะไรนะครับบังเอิญในคลิปนั้นมันสั้นนะครับก็เลยไม่ได้ฟังผลสรุปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับคือจริงๆทุกๆความคิดเห็นเนี่ยมันก็ถูกต้องทุกคนนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในดวงใจละกันนะครับว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่แบบไหนเนี่ยก็จะต้องการแบบนั้นนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ที่อยู่เป็นภูเขาอย่างเงี้ยครับเชิงเขาเนี่ยก็เขาจะต้องการที่จะสามารถปีนป่ายภูเขาได้หรือเปล่าหรือถ้าเป็นน่าจะเป็นอาชีพทำนามั้งครับก็จะต้องถามเรื่องเกี่ยวกับตัดคันนาอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเนี่ยเป็นทำสวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ผมออกแบบมาเนี่ยมันก็จะถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับงานสวนนะครับคือถ้าผมมีอาชีพทำนาเนี่ยผมคิดว่าผมก็ทำรถที่มันสามารถที่ใช้กับนาข้าวได้นะครับอย่างเช่นตัดข้าวดีดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของความเนียนนะครับความละเอียดนะครับผมก็เลยมาตัดพื้นที่นี้ให้ดูนะครับก็จะให้ดูการทำงานของมันนะครับว่าจะใกล้เคียงกับการใช้เครื่องสะพายบ่าขนาดไหนนะครับก็ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับประมาณ10 นาทีนะครับคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้ดูนะครับว่าภายในระยะเวลาประมาณ10 นาทีเนี่ยก็จะได้เนื้องานประมาณไหนนะครับในเรื่องความละเอียดหรืองานการเก็บงานนะครับถ้าตัวผมเองนะครับผมก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับได้ขนาดนี้นะครับส่วนเรื่องตัดหญ้าสูงหญ้าหนาเนี่ยผมได้ทำคลิปลงเอาไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไถดูนะครับหรือเพื่อนๆให้คิดอย่างนี้นะครับก็เครื่องสะพายบ่าเนี่ยอยู่ที่ 1-2 แรงนะครับแล้วเครื่องตัวนี้นะครับ7 แรงนะครับกับมูเล่7 นิ้วนะครับมูเล่ไปตัด7 นิ้วนะครับก็คิดดูนะครับว่าความสามารถมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับส่วนเรื่องพื้นที่ขรุขระนะครับหลุมบ่อนะครับก็เช่นกันนะครับก็ลองดูนะครับคือผมได้พัฒนาหัวตัดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์เรื่องพวกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคลิปต่อนะครับก็อยากให้ดูจนจบนะครับว่าเนื้องานที่ได้เนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะครับ